ที่บ้านมีแต่แมวส้มนักรีวิวนะคะ นี่เลยค่ะพาออกรางวัลวันแรกค่ะเพิ่งเคยเหยียบดินด้วยมั้งคะเนี่ยน้องประมาณ1 เดือนค่ะอันนี้ก็คือพี่เลี้ยงค่ะว่าไงลูกแปลกที่ค่ะจับห่างน้องทำไมอะลูกป่ะอันนี้โอ่งที่น้องนอนอยู่เป็นไซส์เล็กนะคะใส่ลูกแมวน้องที่นอนอยู่นี่ก็คือเป็นแมว1 ขวบค่ะใส่กระต่ายมีฝาปิดเหมือนกันนะคะเนี่ยค่ะนี่จ๊ะเอ๋น้องแมวส้มกับน้องแมวส้มนี่ค่ะแมวส้มนักรีวิว